สวัสดีค่ะวันนี้จะมาสอนทำไม่ใช่ วันนี้นะคะจะมารีวิวสลามสูตรโฟมสลามสูตรBeNiceนะคะนี่ครีมอาบน้ำBeNiceก็ขอโทษนะคะที่ไม่ได้รีวิวสลามคิระอีนะคะตามที่พูดไว้นะคะแต่ว่าเพราะรู้ไหมคะเพราะมันหายไปแล้ว อะไรมันก็ไม่รู้มันหายมันพูดยังไงดีค่ะมันหายไปแล้วอะค่ะก็เราก็จะมาก็ขออภัยด้วยนะคะเราก็จะมารีวิวสลามสูตรBeNiceกันต่อเลยเปิดก่อนนี่ฟูสุดๆนี่นะคะใช้แก้วนิดเดียวเองที่จริงนะคะมันเล็กกว่านี้ค่ะแต่ว่าเราแบบว่าทำการเพิ่มสลามนะคะก็แค่ทำเหมือนสูตรBeNiceค่ะแต่ว่าใส่กาวนิดเดียวแค่ตีBeNiceให้เป็นฟองแล้วก็มาผสมกันเรื่อยๆค่ะใช้เวลาประมาณ10 นาทีนะคะก็จะได้สลามแบบนี้นี่อันนี้เป็นสีม่วงนะคะบางท่านอาจจะเห็นเป็นสีฟ้าสีสวยมากก็ได้ยินเสียงจากภายนอกไม่ต้องแปลกใจนะคะเสียงทีวีไม่ได้ปิดไว้ค่ะโอเคค่ะแล้วก็จะมายืดให้ดูนะคะแบบนี้นะคะแบบ ยืดผิดแบบนี้นะคะนี่ค่ะเราทำการเทใส่ชามใหญ่กว่าเดิมดีกว่านะคะเพื่อจะได้แบบว่ายืดได้ง่ายขึ้นนะคะเมื่อกี้ชามมันเล็กเกินไปเดี๋ยวจะยืดให้ดูนะคะยืดได้เยอะมากแอบขาดแล้วอันนี้คิดว่าน่าจะใส่น้ำยาล้างตาเยอะไปนิดนึงนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาแบบว่าสอนทำนะคะจะเห็นอยู่ว่ามันเหมือนกับยังมีฟองอยู่เลยอ่ะมีฟองอยู่เลยเห็นไหมระยับเนี่ยฟองโอเคนะคะเดี๋ยวจะยืดให้ดูอีกทีนึงนะคะยืดยากมากเลยพอดีผสมเยอะไปนิดนึงนี่นะคะขอโทษนะคะที่ปล่อยให้รอนานนี่ยืดได้เยอะมากนะคะเราก็จะทำการจิ้มให้ดูนะคะเรามาฟังเสียงจิ้มกันเลยค่ะแป๊บว่ายังไงจะสาวเอฟนี่นะคะเป็นอย่างนี้ค่ะจิ้มได้เยอะมากเสียงภายนอกก็แบบว่าอาจจะดังไปบ้างนิดนึงนะคะก็ขออภัยด้วยค่ะเป็นเสียงภายนอกก็มีอะไรก็คอมเมนต์มาให้ทำสลามอะไรก็บอกนะคะแต่สลามใส่ขอบายค่ะทำแล้วมันมีฟองนี่นะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย